เรื่องลับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิทัลซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาคึกคักเหมือนกับแทคูล่าได้เลือดเลยทีเดียวนะครับเราจะถามแขกรับเชิญของเราว่ามีความคิดเห็นอย่างไรที่ดูเหมือนว่าแหมตอนนี้รัฐบาลมั่นใจเหลือเกินว่าไตรมาสที่4เนี่ยเงินดิจิทัลจะต้องแจกแน่ๆจะแจกกับใครแจกแค่ไหนอย่างไรเงินจะมาจากไหน อันนี้ยังไม่มีความกระจ่างในสายตาประชาชนแม้ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั้นจะแถลงด้วยความมั่นใจแค่ไหนอย่างไรก็ตามไปพบกับแขกรับเชิญของเราท่านนี้ครับอัธวิทย์ สุวรรณภักดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับรู้สึกยังไงกับการแถลงของคุณจุลพันธ์ซึ่งมีท่าทีมั่นอกมั่นใจมากว่าไตรมาส4เนี่ยเขาแจกได้แน่ๆก็ถ้าเขาพูดว่าไตรมาส4แจกเนี่ยไตรมาส4มันเริ่มเดือนตุลาแปลว่าเขาคงใช้งบประมาณปี2568ปกติงบประมาณประจำปีเนี่ยมันจะเริ่ม1 ตุลาสิ้นสุดเอา30 กันยามันจะคาบเกี่ยวปีไม่เหมือนปีปฏิทินพอเขาบอกว่าจะแจกได้ประมาณปลายปีไตรมาสสุดท้ายก็แปลว่าตุลาคมนั่นแหละอาจารย์แปลว่าใช้งบปีไตรมาส1ของปี68สำหรับงบประมาณนะครับก็ชัดว่าคงใช้งบปี68เนี่ยคิดว่าเป็นอย่างนี้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีความพยายามที่จะกู้เงินต่างหากเช่นอยากจะออกเป็นพระราชกำหนดพระราชกำหนดนี่คือกฎหมายที่ออกโดยคณะรัฐมนตรีออกได้เลยไม่ต้องผ่านสภา ไอ้แบบนี้เนี่ยมันจะออกได้ต่อเมื่อมันฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนซึ่งเขาไม่กล้าหรอกปรากฏว่าเขาไม่กล้าเนื่องจากว่า GDP มันอยู่แดนบวกปีนี้จะโตมัน 2.5 ซึ่งเป็นตัวเลขที่รัฐบาลประกาศเองพอจะออกอีกวิธีหนึ่งคือออกเป็นพระราชบัญญัติคือเอาไปเข้าสภาให้สภาออกเงินกู้ให้ก็คิดว่าคงทำไม่ได้อีกเพราะว่าประวัติศาสตร์ในอดีตมันบอกเช่นในยุคสมัยคุณยิ่งลักษณ์พยายามจะออกพระราชบัญญัติกู้เงิน2 ล้านล้านมาทำคมนาคมสมัยคุณอภิสิทธิ์พยายามจะออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงินมาตอนไทยเข้มแข็งแต่เติมเข้าไปนี่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทางมันคงตันในการออกเป็นพระราชกำหนดต่างหากหรือออกเป็นพระราชบัญญัติต่างหากนะครับก็เลยกลับมาใช้วิธีการปกติคือวิธีการงบประมาณในปี2568ทีนี้ถ้า68ถ้าเกิดว่า ที่เคยพูดกันมาเนี่ยมันตั้งประมาณ500,000 ล้านแต่คิดว่าพอเขาตัดจริงๆแล้วเนี่ยเขายังคงจะใช้อายุแบบนี้รายได้แบบนี้เงินฝากแบบนี้หรือจำนวนจะลดลงสงสัยมีปรับเพราะว่าอย่างนี้ฮะงบปี68เพียวๆเนี่ยมันไม่พอหรอกอาจารย์นี่เขาขยับงบปี68มา3 รอบแล้วนะคือระหว่างนี้ต้องเรียนผู้ชมนี้ครับรัฐบาลคุณเศรษฐาเข้ามาเนี่ยเพิ่งอนุมัติงบปี67ผ่านไปเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองผ่านไป7 เดือนแล้วล่ะครับแต่ยังไม่ทันได้ใช้เงินปี67เลยนะต้องมานั่งทำปี68ไม่เงินดิจิตอลมันจะออกจากงบปี68ก็จะเริ่มใช้วันที่1 ตุลาไปปีแต่มันไม่น่าจะพอ500,000 ล้านอาจารย์คิดอย่างนี้ก่อนว่างบลงทุนของประเทศไทยเนี่ยงบลงทุนนะมันมีกฎหมายล็อกเอาไว้ว่าเราจะลงทุนได้เท่าไหร่เอาพูดเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ800,000 ล้านที่ลงทุนได้อาจารย์คิดว่านี่ไม่ใช่เกี่ยวงบเงินเดือนงบประจำนะแล้วต้องมีอยู่800,000 ล้านแล้วต้องใช้ดิจิตอลวอลเล็ตใช้ไปแล้ว500,000เพราะฉะนั้น300,000ที่เหลือทำอะไรได้อะนี่งบลงทุนที่เหลือเนี่ยทำถนนหนทางซ่อมอันนู้นทำอันนี้มันอาจจะไม่ได้ไงแต่ว่างบนี้ไม่เกี่ยวงบประจำเงินเดือนต่างๆนะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเลขมันอาจจะไม่ไปตรงๆนักที่500,000ต้องมีการขยับตัวเลขหรือไม่งั้นก็ต้องใช้เงิน2 ปีงบมาในการผ่อนคือ68 69ต้องกลายเป็นว่าผูกพัน2 ปีต้องซอยครับอาจจะต้องซอยครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง16 ปีที่มีเงินเดือนไม่เกิน 70,000แล้วก็มีเงินฝากไม่เกิน500,000คงต้องปรับอาจจะมีการปรับแต่ว่าจำนวนลดลงแต่ยังไงก็ดีท่านนายกบอกว่าอะไรวันที่10 เมษาจะแถลงว่าง่ายคือว่าท่านจะแถลงความชัดเจนหลังจากการอภิปรายทั่วไปที่เขาวันนี้เขาอภิปรายวันนี้เริ่มต้นแล้ววันนี้เขาเริ่มต้นอภิปรายแบบไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงคะแนนแล้วกันผู้สายชาวบ้านซึ่งท่านจะมาอธิบายอีกทีว่าเงินดิจิตอลจะได้ยังไงหลังวันอภิปรายเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่เห็นอยู่ดีอาจารย์ว่าแหล่งเงินจะมาจากไหนแต่ว่าจากความคาดเดาได้เนี่ยก็คือว่าถ้าเงินจะออกประมาณตุลาคมหรือไตรมาสสุดท้ายก็แปลว่าใช้งบประมาณปี68และงบปี68เนี่ยมันไม่พอเต็มเม็ดให้แจก500,000 ล้านต้องไปดูว่าเขาลดหรือเปล่าหรือเขาจะตัดรายการไหนไอตอนหาเสียงบอกจะตัดรายการกองทัพเรือฟรีเกตต่างๆพวกเนี้ยตัดไหมซึ่งอันนี้ต้องดูแรงกดดันตรงนี้อีกซึ่งการตัดมันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงบประมาณแต่ละปีอย่างปี67ที่ผ่านไปก่อนจะประกาศมันก็ตัดกันแล้วในการอภิปรายถูกไหมตัดนู่นตัดนี่มันตัดยากนะอาจารย์เพราะว่างบประมาณประจำปีมันเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเรียกงบผูกพันสมมติว่าของมันต้องใช้ประมาณ100,000 ล้าน
เขาก็จะบอกว่าปีนี้ปีแรกขออนุมัติก่อนสัก10,000ปีที่2อีก50,000ปีต่อมาอีก40,000เนี่ยเขาเรียกงบผูกพันคือถ้าเกิดว่าอยู่ดีเราไปเบรกไม่จ่ายปีนั้นไม่จ่ายแล้วตัดไปใช้อย่างอื่นเนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกันนะเพราะว่ามันผูกพันอยู่แล้วใช่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเขาจะแบ่งเนี่ยสมมติเอาแบ่ง2 ปีว่าวิธีการแบ่งจะมีหลักการยังไงถึงจะแบ่งไปได้ให้ผมคาดการณ์ว่าจะแบ่งยังไงนะเขาต้องหาที่หนึ่งเพื่อกู้เงินมาก่อนเช่นเขาอาจจะไปอาศัยอำนาจธนาคารออมสินโดยให้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาต้องออกกฎหมายนะเพราะว่าออมสินให้รัฐบาลกู้ตรงๆไม่ได้เพื่อใช้แจกเนี่ยก็ต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาซึ่งเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารรัฐบาลออกได้ก็ไปเอาเงินออมสินออกพอไปเอาเงินออมสินออกมาปุ๊บก็บอกออมสินว่าจะคืนออมสินภายใน2 ปีก็ตั้งงบประมาณปี68คืนตั้งงบประมาณปี69คืนอย่างนี้เป็นต้นคล้ายกับอะไรรู้ไหมอาจารย์คล้ายกับโครงการจำนำข้าวนั่นไงพี่กำลังจะถามเพราะจำนำข้าวสุดท้ายก็ไม่มีเงินไปคืนนะก็จะคล้ายกับจำนำข้าวก็คือจำนำข้าวก็คือใช้เงินของธนาคารธกส.ออกไปก่อนแล้วก็ผ่อนคืน68ผ่อนคืน69ผ่อนคืนปีไล่ลงมาซึ่งผมเดาว่าดิจิทัลวอลเล็ตถ้าท่านนายกต้องการแบบเขาเรียกอะไรนะละลอกขึ้นแบบอัดฉีดเงินทันทีในปีนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีธนาคารของรัฐอย่างเช่นออมสินเนี่ยไปเอาเงินมาก่อนแล้วผ่อนคืนให้2 ปีหรือผ่อนคืน3 ปีถ้าผ่อนไม่ได้เหมือนธกส.แล้วครับก็ธนาคารออมสินเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลเป็นประกัน ในกฎหมายเขาเขียนรัฐบาลเป็นประกันซึ่งผมก็กังวลใจแหละว่าคิดว่าได้แจกแต่ว่ากังวลใจในประเด็นว่า500,000 ล้านนี่เยอะมากนะมันจะออกกฤษฎีกาของออมสินเนี่ยออมสินสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่าในธรรมนูญของออมสินเองคือในตัวธรรมนูญออมสินเนี่ยถ้าไม่ออกพระกฤษฎีกาทำไม่ได้แต่ถ้าออกพระกฤษฎีกาคืออย่างนี้กฎหมายออมสินมันเขียนอำนาจของธนาคารไว้ใช่ไหมแต่ไอ้ข้อสุดท้ายมันเขียนว่าอื่นๆเนี่ยตามที่พระกฤษฎีกาออกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าไปช่องอื่นๆนี้ก็ไปได้เหมือนกันตอนนี้ประชาชนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยกับเรื่องเงินออมสินอย่างมากเลยนะเพราะว่ามันมีประสบการณ์มาจากธกส.ถูกไหมครับก็ถูกครับแต่อันนี้เป็นความคาดเดาเพราะว่าดูจากงบประมาณปี2568เนี่ยมันไม่พอเม็ดเดียว500,000 ล้านและได้ยินเรื่องนั้นไหมว่าเขาอาจจะออกพันธบัตรซึ่งจะให้ดอกเบี้ยเนี่ยสูงเป็น2 เท่าของธนาคารซึ่งหลายคนก็ห่วงใยว่าประชาชนจะพากันไปถอนเงินจากธนาคารมาซื้อพันธบัตรจนทั้งสภาพคล่องของธนาคารอาจจะย่ำแย่ไปคืออย่างนี้อาจารย์ธนาคารในประเทศไทยขนาดนี้มันไม่แข่งขันมันไม่แข่งขันเรื่องอัตราดอกเบี้ยแล้วก็กำไรมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถามว่าทำไมเพราะไม่ปล่อยไงคนรอปล่อยเงินตั้งเยอะแยะคนเดือดร้อนเยอะแยะเขาไม่ปล่อยเพราะเขามองว่าติดเครดิตบูโรบ้างติดไอ้นู่นนี่ไม่ปล่อยพอไม่ปล่อยปุ๊บเขาก็เอาเงินลงทุนไปทำอะไรไปซื้อพันธบัตรเพราะฉะนั้นงานนี้ถ้ารัฐบาลออกพันธบัตรแล้วแบงก์พาณิชย์ซื้อไปก็ความเสี่ยงน้อยแต่มันเหมือนการดูดสภาพคล่องประชาชนที่ต้องปล่อยประชาชนไปด้วยหลายคนก็กลัวว่าแบงก์จะไม่มีสภาพคล่องแบงก์ก็ไม่อยากปล่อยอยู่แล้วจริงๆแบงก์เองก็ไม่อยากปล่อยอยู่แล้วรัฐบาลดูดสภาพคล่องออกอีกก็จะลำบากแต่ว่าจริงๆมีมุมเศรษฐศาสตร์อยู่มุมหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าคิดคือถ้าเขาผ่อนจ่ายงบประมาณปี68 69 2 ปีเนี่ยยังไม่ค่อยมีผลแต่ถ้าเขายืดผ่อนเป็น4 ปีนะเช่น68 69 70 71นะมันจะส่งผลต่อดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลนั่นไงนะคราวนี้คำว่าดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลหมายความว่าไงคือรัฐบาลไปกู้เงินก็คือออกหนังสือฉบับหนึ่งไปถ้ารัฐบาลออกกู้อีก500,000 ล้านอาจารย์ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลดอกมันจะสูงกว่าปกติมันทำให้รัฐบาลมีภาระเกิดขึ้นทางการคลังในอนาคตเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยอยู่เพราะว่าถ้าเกิดก็จะหาเงินมาแจกแล้วคนถามจะเงินแจกมาจากไหนไอ้ตัวเป็นพันธบัตรก็เป็นหนึ่งในกำลังเห็นว่าอาจจะเป็นในกรณีนั้นที่เกิดขึ้นนะครับแต่มันจะส่งผลอย่างไรเพราะอะไรรู้ไหมพี่เห็นหุ้นกู้ในตลาดหลักทรัพย์หลายรายพอถึงวันที่จะต้องจ่ายไม่มีเงินมาจ่ายเพราะฉะนั้นถึงวันที่พันธบัตรจะต้องคืนเงินประชาชนแน่ใจได้อย่างไรว่าจะได้คืนอันนี้เป็นสิ่งที่น่าห่วงพอสมควรเพราะว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นด้วยคือเวลารัฐต้องการเงินมากขึ้นและรัฐมีภาระในการผ่อนอยู่ดอกเบี้ยพันธบัตรมันจะขึ้นปกติพอมันขึ้นปุ๊บแปลว่างบประมาณประจำปีเราก็จะโดนเบียดไปอีกผมเรียนอย่างนี้นะครับ500,000 ล้านเนี่ยเราเป็นความรู้สึกเราได้10,000เราดีใจใช่ไหมแต่500,000 ล้านคืออะไรรู้ไหมอาจารย์มันสามารถทำมอเตอร์เวย์ช่วยแลนบริดจ์ก็ได้มันสามารถทำมอเตอร์เวย์เนี่ยนะแบบถนนกว้าง10 กว่าเลนเนี่ยนะยิงตรงเหนือใต้เนี่ยได้เลยนะแล้วมันสามารถทำเป็นโครงการแลนบริดจ์
หรือมันจะเป็นคลองไทยก็ได้แล้วแต่ละแต่หมายถึงว่าเราจะเห็นได้ว่าเงินนี้มันคือเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่มาก และมันเป็นประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศ ครับ นะคะ